นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ทรายนะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะฮะจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง Tempo the Series นะครับผม EP 22นะครับผมเรื่องใกล้จะจบแล้วเหลือ2 ตอนเท่านั้นนะฮะตอนที่แล้วเนี่ยเขาพูดถึงความฝันที่แต่ละคนต้องไปเดินตามหาความฝันของแต่ละคนเนาะเหมือนกับมาร์สไม่ได้ไปต่อนะครับผมถ้าจะไปต่อก็ไปต่อกันแค่4 คนเพราะอีกคนหนึ่งต้องไปอยู่ที่เกาหลีนะครับผมทีนี้ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองเรื่องราวน่าจะเล่าหลังจากนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเมื่อทุกคนไปที่เส้นทางของตัวเองนะครับผมรวมถึงตัวโป้ด้วยนะครับผมและคิดว่าระหว่างที่โป้เนี่ยไม่ได้คบกับเทมส์เนี่ยเราว่ามันจะต้องมีเรื่องของเอิร์นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแหละเพราะว่าเอิร์นเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ EP 1เนาะเลยยังไม่เคยเห็นเอิร์นอีกเลยแล้วว่าเอิร์นจะเป็นจุดเบรกอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวละครได้รู้สึกหรือคนพบอะไรบางอย่างครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับ Tempo the Series นะครับผมใน EP 22นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันนะครับผม Tempo the Series EP 22ครับไปเลยยังเจ็บแต่คอยดูเถอะว่าในวันต่อๆไปสิ่งที่กำลังเข้ามาหาเขาเข้ามาหาคุณมันจะทำให้เขารู้ว่านั่นต่างหากคือสิ่งที่เขากำลังตามหาอยู่เอ้าจักรวาลเดียวกับแค่ที่กลางเหรอแค่ที่แกงก็คือวงนี้เนาะใช่ไหม อยู่วันเนอร์เหมือนกันเหรอแค่ที่แกงจำชื่อกลุ่มไม่ได้อยู่จักรวาลเดียวกันถ้าเต้นก็ประมาณนี้แหละครับโอเคครับเดี๋ยวผมกับพิมจะลองดูว่าพอจะคอนเซ็ปต์ MV ได้ให้น้องนะครับครับขอบคุณครับครับผมฝากด้วยครับไปพวกเราซ้อมกันต่อได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะว่าแต่สิเรายังครับคุณพุ่มกับโหเพิ่งได้ดูเมื่อกี้จะให้คิดออกเลยเหรอจะเก่งเกินไปปะอุ้ยเก่งกว่ากูกับหมิงละกันกูเนี่ยคิดอะไรไม่เคยออกเลยเว้ยเวอร์รอบนี้เลี้ยงหน่อยได้ไหมไหนๆก็ไม่ได้อยู่หามรุ่งหาค่ำด้วยกันแล้วเนาะ ถึงจะเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว
แต่ก็ยังเป็นหนี้นะครับ โอ้ย แต่ก็ได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องทิ้งงานไปให้อะ ไม่ต้อง โทษทีนะ ขอโทษที่ให้รอนะคะ รับอะไรดี ก่อน เอาอเมริกาโน่2ครับ อเมริกาโน่2นะคะ เดี๋ยวเลี้ยงเอง ใคร โอ้โห เห็นไหมฉันเดาไม่เคยผิดหรอก รับมา1,000 บาท มันต้องมา EP นี้นี่แหละ คุณเอิญ เอิญ Hey Jude มาทำธุระแถวนี้เหรอ เป็นไงบ้าง สบายดีปะ ก็ดี เฮ้ยแค่ก็ดีเองเหรอ MV มึงเจ๋งจะตายทำให้มึงได้เป็นดีเรคเตอร์ของวันเนอร์เลยนะกูว่าตอนนี้มึงไปได้ไกลเลย เหรอ ก็เลยอยากมาแสดงความยินดีอ่ะ ไหนเมื่อกี้บอกว่า แปลก มาทำธุระไง เฮ้ย ก็ต้องฟอร์มนิดหนึ่งปะกูต้องการจะมาหา กูอยากขอโทษ ที่เคยทำแย่กับมึงอะขอโทษจริง ที่จริง กูว่ากูเริ่มเข้าใจมึงแล้วอะตอนนั้น มีบางอย่างที่กูไม่เข้าใจว่าทำไมมึงถึงต้องใจร้าย พอมาตอนนี้ กูว่ากูโคตรเข้าใจเลย บางทีคนเรามันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้จริง ๆ แต่ตอนนั้นเขาอยู่ไม่ได้เพราะอะไร ๆมึงรู้ปะก่อนหน้านี้กูคิดว่า ถ้ากูได้มาเจอมึงอีกรอบกูจะเหยียบหน้ามึง แต่พอถึงเวลาจริงๆ มันก็ไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วอะ ๆทำไม เพราะว่ากูหลอดเหมือนเดิม ไม่อะมันคงเป็นเพราะว่า อะไรหลายอย่างที่เข้ามา มันก็ทำให้กูรู้สึกขอบคุณมึงเหมือนกัน ที่ทิ้งกูไป ไม่งั้น กูคงไม่มาถึงตรงนี้หรอก ไม่ถือว่าเป็นเครดิตได้ปะ ฟังดูไม่ค่อยดีเลย มันก็ไม่ดีที่ตัวมึงอยู่แล้วปะวะ อุ้ยแรงอ่ะ ก็ใช่ โตๆกันแล้วนะพวกเรา อืม แต่กูต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่หาลุงเจยอะ เอ้ย กูมีของมาให้มึงด้วย ให้ทำไมอะ ก็งานนี้มึงเป็นคนออกแบบใช่ปะกูจำได้ว่ากูยังไม่เคยเอามาให้มึงเลยอ่ะ ก็เลยเอามาให้ เวลามีคนมาถามว่าใครออกแบบอ่ะ จะได้มีหลักฐานไง มองอะไร แบบนี้ก็ดูดีทั้งกูแล้วก็มึงเลยนะ บริษัทกูดูยิ่งใหญ่ ออกแบบให้พุ่มกับชื่อดัง มึงก็ดูดีนะ ออกแบบให้บริษัทกูด้วย เห็นไหมมัน กู มา ก็นึกนะ หวังผล ว่ามึงจะมาขอโทษ แบบขอโทษจริง แค่อยากจะเอาภาพ กูก็มาขอโทษจริง เอาเครดิต ๆ แต่มันอดไม่ได้นี่วะ
และอีกอย่างนะ มึงก็เป็นคนออกแบบจริงนี่หว่า แต่กูจำได้ว่า ตอนที่มึงให้เครดิตอะมึงไม่เคยพูดถึงกูสักคำมึงจำไว้เลยนะ อะไรที่มึงไม่เคยให้กูอะกูก็จะไม่เอา แล้วหลังจากเนี้ย มึงก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดถึงกูอีก ไม่เขาใช้ของจะบอกว่าบริษัทเป็นของเรานะเคยทำเครดิตร่วมกันนู่นนี่นั่น จะได้พอนึกใส่เครดิตว่าเขาเป็นคนทำมีชื่อเสียงขึ้นมาหน่อย ดูดี โถ สวัสดีครับลุง หวังประโยชน์จนนาทีสุด เจอ ท้า อะไร ย มา เจอเอิญ โอ้ไม่ทันไรแฟนเก่ากลับมาง้อ ง้อบ้าอะไรอ่ะลุง มันจะมาเอาชื่อผมไปเป็นเครดิตบนแอปมัน ทางที่ก่อนหน้าเนี้ย ไม่เคยให้ ตัวตนยังไม่เคยเห็นเลย มันดีเว้ยนี่ แล้วแกบอกเขาไปว่าไง ก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์มาพูดอะไรถึงผมอีก ยิ้มอะไรอ่ะลุง ก็ ดีใจกับมึงไง ที่มึงได้เอาคืนแฟนเก่า ยังสะใจอยู่ป่ะ ทั้งได้แสดงให้เขาเห็นว่าชีวิตมึงเนี่ยดีขนาดไหน แถมยังได้เหยียบหน้ามันอีก ก็ไม่ขนาดนั้นนะลุง อ่ะก็กูคิดว่าสิ่งที่มึงทำมาตลอดเนี่ย ก็เพื่อวันนี้ ผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ทั้งที่ได้งานที่อยากได้ ยืนด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องมานั่งเลิกลักเรื่องแซนด์วิช1 ชิ้นหรือ2 ชิ้นแล้ว เรื่องที่ใครก็ชื่นชมว่าเอาชนะได้หมดแล้ว ผมดันไม่รู้สึกชนะอะไรเลยอะ แล้วมึงเคยนั่งนิ่งๆ ถามตัวเองไหมว่าทำไม ก็เคยลองนั่งมองดูเหมือนกัน มองกลัวนะ ครับ บางทีก็อิจฉา ได้ทำงานที่ฝันไว้ตั้งแต่หนุ่มยันแก่ งานที่ทำแล้วไม่เบื่อ ทำได้เรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องโดนใครวิจารณ์ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหน กูบอกอะไรให้อย่างหนึ่งเอาไหม ครับ นี่ไม่ใช่งานที่กูฝันไว้เลย บอกให้ ที่กูทำอ่ะ เพราะกูไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร อ้าว แล้วลุงฝันอยากเป็นอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้ อืม ไม่เคยฝันไง คนเราเนี่ยนะเขาก็ชอบบอกว่า เฮ้ย มันต้องมีความฝัน กูเนี่ย อยู่มาจนอายุ60แล้ว กูไม่มีความฝัน กูก็ไม่เห็นตายนี่หว่า อ้าว ลูกค้ามา สวัสดีครับ คุณมันเจิด ผมแก้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่พอดียังไง เดี๋ยวผมแก้ให้เพิ่มอีก ไม่ต้องลองหรอกลุงแค่เย็บข้าว5 เซนเอง เสียดายเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ร้านแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ซื้อสำเร็จเนี่ยมันใส่ไม่ได้เลยจริง เขาถึงมีสิ่งที่เรียกว่าเทเลอร์เมดไงครับ ๆ อ๋อ โอเคนะ ครับ แต่เขาดูทำได้ดีเหลือเกินทำไมเขาดูมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเหลือเกิน แต่เขาว่าไม่มีความฝันเนาะ
ขับสลีปของเทม คืนนี้มันหนาวนิดหน่อยแล้วผมก็ไปกอดพี่ไม่ได้ ถ้าอยากกอดก็ซุกเข้าไปในนี้นะ มีอะไรอยู่ ยาวเชียวให้เขาอ่านแล้วกัน ไม่อ่านเนี่ยชอบเม็ดเยอะเนี่ย พี่โป้ โอเค ผมมีเรื่องเยอะแยะเลยนะที่อยากจะบอกพี่ และกลัวว่าถ้าพูดต่อหน้าเนี่ย ผมจะพูดได้ไม่หมดอ่ะ ผมเลยตั้งใจเขียนมันขึ้นมา เพื่อพี่ ตอนที่เขียนอยู่นี่เรากำลังลุ้นผลเพลงช้าสุดท้ายกัน โนคิเช่น วันนี้อาหารที่เรากำลังจะทำนะครับ บอกได้เลยว่าจะทำอะไรครับ เปเปอร์พยายามไม่เศร้า ได้หายได้ทำตลอดเวลา นาโนกับจุนก็ประกบตลอด ส่วนดีแลนก็หนีไปอยู่คนเดียว เรียกเท่าไหร่ก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ส่วนผม ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างก็คงสติแตกทั้ง4 คนนั้นแหละ ก็เลยมานั่งเขียนหาพี่แทน พี่รู้ไหม ถ้ามันสำเร็จเนี่ย นี่จะเป็นออคิวครั้งที่ 2ในชีวิตของผมเลยนะ เอาจริงคุณตื่นเต้นน้อยกว่านี้ และคุมสติได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้มันกลับกันไปหมดเลยอะผมถามตัวเองนะว่าทำไม เป็นเพราะออคิวครั้งนี้มันแบกความหวัง ความฝันของทุกคนเอาไว้งั้นหรอ หรือเพราะมันคือการได้กลับมาเป็นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือเพราะมันคือความสำเร็จครั้งแรก ในฐานะของวงหรือเปล่า ไอเทมเว้ย แต่ผมว่ามันไม่ใช่อะไรแค่นั้นหรอก ที่ผ่านมาเราต่างพยายามคว้าจุดสูงที่สุด เพื่อจะพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าพวกเราเองก็มีคุณค่ากับโลกใบนี้เหมือนกัน เราต่างคิดว่านั่นคือเรื่องจำเป็นที่เราต้องทำไม่ว่าจะเมมเบอร์คนไหน หรือผม หรือจะพี่ก็ตาม โลกจะเห็นคุณค่าของเราได้ยังไง ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จ เขียนหลายแผ่น แต่ ด้ ความ วย จริงแล้ว โลกแบบไหนกันนะ ที่ว่าคุณค่าของเราด้วยรางวัล อันดับ แล้วก็ตัวเลข แล้วเราต้องกลายเป็นคนแบบไหน ที่ยอมตามใจคนใจร้ายแบบนั้นทั้งที่จริงๆแล้ว ถ้าพวกเราไม่มีอะไรเลยและยังเป็นแค่เด็กฝึก เราจะไม่มีคุณค่าจริงๆหรอ ผมถามตัวเองแบบนั้น
แต่ก็ไม่เคยได้คำตอบ ประเด็นนี้ยากจังเลยเดี๋ยวต้องคุยกันยาวเลย จนกระทั่ง ผมมาเจอพี่ นี่แอบใส่เพลงได้พบเธอไปนิดนึงนะ เป็นแบบคีย์เพลงได้พบเธอ คนที่ทำให้เวลาของผมเดินช้าลง คนที่ทำให้ผมได้รู้จริงๆว่า ต่อให้เราไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่ได้รับคำชื่นชมจากที่ไหน คุณค่าของงานเราเป็นสิ่งเล็กๆ ที่คุณมองไม่เห็นมากที่สุด แต่ที่จริง เราต่างก็มีคุณค่าในที่ใดที่หนึ่ง กับใครสักคน และเพราะพี่นี่แหละ ที่ทำให้ผมได้รู้ว่าออคิวครั้งนี้ มันมีความหมายที่มากกว่าการรักษาวง แต่มันคือการรักษาตัวเราจากโลกใบนี้ มาจะเอาชนะโลกที่บอกให้เราเร่งรีบ ที่บอกให้เราต้องทอดทิ้งกันเพื่อเป็นที่หนึ่ง แต่มาจะยืนยันว่าเราคือวงที่จะเดินไปด้วยกัน จะคอยประคับประคองอยู่ข้างหลัง เป็นที่ปลอดภัย เมื่อต้องการความอุ่นใจ เป็นเบาะรองรับเมื่อล้มเหลว และผลักให้ลุกขึ้นใหม่เสมอ เหมือนที่พี่ทำกับผม และพอพี่มาถึงได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ให้มันมีความหมายอย่างนั้นพอพี่ผมเลยเชื่อว่าหลังจากออคิวครั้งนี้แล้ว มาจะเป็นวงที่อยู่ได้อย่างยาวนานและจะไม่มีใครต้องจมอยู่กับความโดดเดี่ยวอีกแล้ว ผมเขียนมาทั้งหมดเพื่อที่จะขอบคุณและขอร้องพี่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าผมจะต้องเจอกับเรื่องอะไรจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน ช่วยอย่าปล่อยมือของผมได้ไหมต่อให้โลกจะไม่ต้อนรับเรา หรือจะต้องพังลงต่อหน้าเรา แต่ผมก็ยังอยากอยู่ข้างๆทุกคนและพี่ต่อไปนะ พี่ช่วยอยู่เพื่อสนับสนุนผมที่เป็นแบบนี้เถอะนะ ช่วยยืนอยู่ข้างๆผม และสู้กับโลก ที่เอาแต่คาดหวังในตัวเราไปด้วยกันเถอะนะ อยากเป็นรักแรกของเธอ ขอเป็นรักครั้งสุดท้ายเลยได้ไหม อาจจะถูกเพ้อฝันแต่ไม่อยากกันแค่นั้นถ้าได้แค่ฝันจะไม่ตื่นเลยรักที่ใครเข้าว่าง่ายได้ไม่เคยง่ายกับฉันเลยสักครั้งวันนี้ที่เจอแล้วโปรดจะให้เป็นแค่ฝันช่วยได้หรือไม่ก็ให้ฉันเป็นรักสุดท้ายช่วงนี้เซนซิทีฟนิดนึง พี่ทำก็เพิ่งเลิกกับแฟนเหมือนกัน โอ้
อยู่ไหนอะมีเรื่องให้ช่วย ไม่เจอเหรอ คือพวกกูรับสายมึงตอนที่กำลังจะกลับบ้านใช่หาเบอร์ใหม่เทมหรอ กูจะไปหนีได้ไงไวโป้กูไม่ใช่พี่มิกนะ มึงไม่ลองโทรหาพี่มิกวะ งั้นเอางี้ มึงขึ้นไปบนดาดฟ้านะเทมอยู่ที่นั่นหรือเปล่า อ๋อ โอเค ได้เดี๋ยวไงกูบอก ไปค่ะดาดฟ้า โอ้วิ่ง แต่พอขึ้นไปก็ไม่เจออะว่าแต่มึงจะตามหาเทมไปทำไมวะ กูมีเรื่องสำคัญต้องคุยกับเขา คือตอนเนี้ยเรื่องของเทมคือลึกลับมากมึง ไม่รู้ค่ายเอาตัวไปไว้ที่ไหน ตอนเนี้ยคือแยกซ้อมกันไปหมด แล้วไปนอนที่ไหนยังไม่รู้เลย พวกกูเนี่ยทำงานกันลำบากมาก คือกูบอกมึงให้นะ ไอ้หนิงอะอาจจะช่วยมึงไม่ได้หรอกแต่กูอะช่วยมึงได้ จริงเหรอ จริงดิ กูออกจะฉลาดขนาดนี้ กูก็เลยไปขอเบอร์ใหม่ของเทมมาไง เดี๋ยวนะ มึงขอจากใครเนี่ย เออ พี่มิก ก็นี่ไง มาให้ด้วยตัวเองเลยดิ จะเอาเบอร์เทมไปทำอะไร ผมไม่ต้องคุยกับเขาเฉย คุยเรื่องอะไรเหรอ ๆผมไม่ต้องขอโทษเขา โอ้ย ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่รับเรื่องไว้ให้ แล้วไปบอกให้แล้วกันนะ พี่มิก ว่าไง มายังอยากอยู่ด้วยกันจริงๆนะพี่ โอ้ยโป้เรื่องนั้นมันจบไปนานแล้ว คุณเบมิกาเขาให้สิ่งที่ดีที่สุดที่เด็กๆต้องการเต็มที่แล้ว ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการกันซะหน่อย จริงอยู่ เราอาจจะเคยคิดว่า การได้ไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันคือความสุขของเรา แต่ถ้าระหว่างทาง เราได้คนเจอว่าไม่ใช่อ่ะ เราไม่มีสิทธิ์จะเปลี่ยนอะไรเลยพี่ พี่อยู่กับพวกเขามานานกว่าผมอ่ะ พี่น่าจะรู้มากกว่าผมด้วยซ้ำอ่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่นั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่บริษัทให้ได้แล้วนะ หรือแกจะบอกว่าตอนที่บริษัทให้แกเป็นไดเรคเตอร์อ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่แกต้องการนั้นเหรอ ครับ มันอาจจะเคยใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว ตอนนี้ผมแค่ต้องการเบอร์เทม หรือแค่เจอเทม พี่มิก ผมอยากให้เขามีความสุขจริงๆนะพี่ พี่ช่วยน้องมาเถอะนะ ถ้างั้น พรุ่งนี้แกเข้าบริษัท แล้วไปเจอเทม ในที่ที่เคยเจอ พยายามดูว่าซีรีส์ต้องการจะสื่ออะไร เพราะซีรีส์ขยี้ไป EP ก่อนซะเยอะเลยเนาะว่าทางที่เป็นคุณเป็นมิกาเลือกคือทางที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้ทำให้ตัวละครกลับมาสับสนอีกแล้วว่าตัวละครต้องการทำเพื่อความสุข ต้องการทำเพื่อแค่ให้คนใกล้ๆมีความสุข ไม่ต้องการแข่งขันกับใคร ปกตินัดกันที่เนี่ยเหรอ โอ้โห
มาอีกแล้ว แทบไม่รู้เลยเนาะว่ามันสงบขนาดเนี้ย มาอีกแล้วส่งมาก่อนอีกแล้วตัวแม่มาอีกแล้ว มิกบอกพี่หมดแล้วนะว่าดูเหมือนเธอจะไม่พอใจกับสิ่งที่บริษัทตัดสินใจไปทั้งหมด ผมแค่อยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ พี่ก็เหมือนกันค่ะ แต่มาไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ พวกเขาไม่ใช่คนที่ อยากได้อะไรในแบบที่คุณบอกแล้ว แต่เรื่องเนี้ยพี่ว่าเราคิดต่างกันนะคะ งั้นผมว่า คุณก็คงมองต่างจากมาในปัจจุบันแล้วเหมือนกัน ไม่ว่าจะยังไง Mars ก็เป็นสมบัติของ Warner เป็นกลุ่มคนที่ต้องเดินตามนโยบายของ Warner แล้วเด็กทุกคนก็ควรที่จะรู้ว่านโยบายของเราคืออะไร ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปฝึกที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ค่ะ เลิศ แต่พี่ว่าคุณอาจจะเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยความบังเอิญ แล้วเราก็มีวิสัยทัศน์ที่ไม่ตรงกัน แล้วคุณก็ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นดีเรคเตอร์อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราแยกย้ายกันดีไหมคะ เพราะพี่จะเก็บคนที่ทำให้วงและเทมเสียหายไว้ไม่ได้หรอกค่ะ แรงได้อีก แรงไปได้อีก นับจากวันนี้ คุณไม่ใช่พนักงานของ Warner พี่จะขอยึดสมบัติทุกอย่างที่เป็นของ Warner กลับมา รวมถึงคอนแทคระหว่างคุณและก็ศิลปินในสังกัดของ Warner ด้วยนะคะ จบปะตัวร้ายคนนี้น่ากลัวเหลือเกิน นี่แหละ มันเป็นตัวตัดสินว่าทำไมเธอถึงต้องเลือกเป็นที่หนึ่ง ผมเอาเหมือนเดิม อันเดียวนะครับ ได้ครับ น้องกุ้มใจเลยเปล่าเรื่องงานเหรอ เรื่องงานไม่เท่าไหร่หรอกพี่ ผมแค่รู้สึกผิดอะที่น่าทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ก็คิดไม่ออกต้องทำยังไงอะ แล้วได้ลองปรึกษาเพื่อนดูไหมอะ ถามใครได้ ตอนนี้คุยกับใครไม่ได้สักคน ได้แหละครับ ที่เหลือพี่แถม โอ้ เยอะเชียวนี้ เยอะไปป่ะพี่ ผมคิดไม่หมดหรอก ก็น่าจะพอสำหรับทุกคนนะ ใครมา แหม อยากจะรวมวงทั้งทีไปหาไดเทมนะ น้อยใจนะเนี่ย น้องรู้ว่าโดนไล่ออก มาอยู่นี่กันได้ไงอะใช่เล่า ก็จะหาว่าน้ำเน่าเด็ก เปิดเล่าดิ จะให้กูเริ่มที่อะไรอ่ะ เริ่มที่ว่า เรารู้ได้ไงว่าต้องมาที่นี่หรือว่า เรารู้เรื่องนี้ได้ไงก่อน เดี๋ยวกูพูดเอง นี่ ถ้าไม่อยากพูดอ่ะใช่โนพูดก็ได้นะ แต่อาจจะมีใส่ไข่เพิ่มลงไปนิดหน่อย มันจะได้อร่อยขึ้นไง ไม่ต้องเลย กูเอง ก็คือมีช่วงหนึ่งใช่ป่ะพี่ ที่ผมไปด่าไอ้เทม เรื่องพี่อ่ะ แล้วมึงก็พูดเรื่องแซนด์วิชขึ้นมา ใช่พี่ที่เขาชอบอะไม่ใช่ร้านนี้หรอก
หลังจากนั้นผมก็เลย ไปหาว่าร้านชอบร้าน ส ไห ตอน รี่ร้านแซนด์วิชเก็บไว้อะ แล้ว เราเป็นคนทำกันบ้านอะ แล้วพอรู้เรื่องที่พี่จะรวมวงอ่ะ ก็คิดว่าต้องหาโลเคชั่นที่เนี่ย ก็เลยรู้ไงว่าถ้าอยากมาหาพี่อะก็ต้องมารอที่เนี่ยแหละ ฉลาดที่สุดเลยจุน ว่าแต่พวกแกรู้กันได้ไงอะเพราะพี่จะรวมวง เอ้า ก็พี่บอกใครเขาก็บอกพวกผมนั่นแหละ หมายถึงหมิงกับเต้เหรอ แล้วพี่จะรวมวงพวกผมยังไงอะแผนของพี่คืออะไรอ่ะ คือก่อนหน้านี้พี่ได้ตารางงานเทมมา พี่กล่าวว่าถ้าพี่ได้คุยกับเทม วันที่เทมมีมีตติ้งกับทีมเกาหลีอะพี่จะบอกให้เทมขอสัญญาเขามาดูอีกรอบนึงว่ามันมีข้อกำหนดอะไรบ้าง มีช่องโหว่ที่เราพอจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างไหม แต่กว่าจะอ่านเงื่อนไขจนเข้าใจกว่าจะคิดหาทางออก ก็คงไม่ทันหรอกปะ งั้นถ้าเราลองหาอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งก่อนคอนนะให้พวกแกได้มาเจอกันแล้วก็มาคุยกัน ไม่อะไม่มีทางที่ข้าจะให้เราเจอเทมก่อนคอนหรอก นี่ขนาดทุกวันนี้นะ คอนแทคกับพี่เทมทุกอย่างยังโดนสั่งลบเลย ผมว่านะ ถ้าเกิดจะทำอะไรอะก็อย่าให้เขารู้เลยดีกว่า แล้วเราจะใช้คอนเนี่ยจัดการทุกอย่าง แต่ถ้าแกไปทำทุกอย่างในคอนน่ะ มันจะสร้างความเสียหายให้วันเนอร์ แล้วพวกแกจะแย่เอานะ พวกแกอาจจะโดนฟ้องหรืออะไรก็ได้อะ ก็ดีฟ้องมาเลย จะได้ใช้หนี่แทนในเทมบ้าง จะได้หายกัน พูดอะไรเนี้ย มันพูดไปเรื่อยพี่เจอปัญญาที่ไหนไปจ่าย เพราะงั้นนะ ถ้าคิดจะลงมือทำแล้วอะต้องมั่นใจมากๆเลยว่าครั้งนี้ต้องสำเร็จ อีกอย่างนะ ผมว่ามันไม่มีอะไรที่แย่กว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้หรอก ก็แต่ คุณดีเรคเตอร์ไม่มีไอเดียอื่นเลยฮะ จริงๆก็มีอยู่หรอก แต่มันต้องอาศัยคนหลังเวทีช่วยอะซึ่งพี่ก็ไม่ได้เป็นพนักงานวันเนอร์แล้วด้วย จะจัดการอะไรให้หลังเวทีก็คงลำบากอะ ลำบากอะไรวะพี่ ผมว่าพี่สบายตัวขึ้นเยอะด้วยซ้ำนะ ก็ในเมื่อพี่ไม่ใช่พนักงานวอร์เนอร์แล้ว พี่จะทำผิดสักนิดสักหน่อย ก็คงไม่มีใครว่าหรอก เป็น all area จ้ะ บัตรเกสของน้อง เนี่ยที่มีเขาสาส่งพี่ให้คุณเป็นมีการไล่ออกอ่ะ พี่จะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นไง ที่มิกอะนะ คือเขาจะดูเหมือนเลียคุณเปมิกา แล้วไม่สนใจพวกผมยังไงอะนะ แต่จริงๆเขาสนใจพวกผมอยู่ตลอดนั่นแหละ ๆ โอ้เป็นพระเอกอยู่ เผลอ ขี่ ๆ ม้า รู้เรื่อง ขา ทั้งหม ว ดตั้งแต่ที่ผมโทรไปบอกแล้วว่าพี่เป็นหนอนอะ สรุปไอ้โป้ใช่ป่ะ ไม่ใช่อ่ะผิดคนว่ะแล้วเขาก็ปล่อยให้พี่ทำอะไรต่อไปทำอะไรที่มันยังไม่กระทบเขาอะ ทุกคนหยุดไปตามหาเทมก่อนทางโน้นไปเลยเร็ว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 เอ้ยน้องหยุด ไม่ใช่ทางนี้ไปทางโน้น ไป โอ้ย จริงๆเขาคงอยากช่วย พี่ เรา มี มา สุ ต ด ล หล่อ อด เป็นพระเอกขี่ม้าขาว เราคง สุด ไม่กล้าทำอะไร มาที่จะได้ไปเรียนที่เกาหลีเหรอฮะ ไม่ใช่ทั้งวง แค่คนเดียว จนไม่รู้ว่าพี่อะจะกลับมาช่วยเทมอีกรอบ ผมอยากให้เขามีความสุขจริงๆนะพี่ พี่ช่วยน้องมาเถอะนะ จุน ผมกับพี่มิกเลยคุยกันว่า เอาพี่ออกมาน่าจะง่ายกว่า อ๋อ เท่ากับว่า เราจะขึ้นคอนนี้ โดยที่แผนเนี้ย
มีพี่มิกเป็นคนประสาน แล้วพี่เป็นตัวฟรีที่ทำอะไรก็ได้เหรอ ตัว ใช่ ฟรี แต่ประเด็นความยากคือเราจะคุยกับพี่เทมไม่ได้นี่แหละเพราะพี่เทมต้องซ้อมแยกกับเราทำงานแยกกับพวกเราด้วย แล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นมิกาคุมเองอยู่ติดบอร์ดมันก็ยากหน่อยครับ หรือว่าเราต้องหาแผนให้พี่มิกเล่นวะเพื่อจะแยกไอเทียมมาหาเราประมาณไหนวะพี่ แต่ว่าไอเทมไม่รู้ไม่เป็นไรบ่ ไม่เป็นไรได้ไงวะให้เพลงไม่รู้อะอะไรมันก็จะยากขึ้นเปล่าวะ โอกาสสำเร็จมันจะน้อยลงเลยนะเว้ย ที่ผ่านมาไอเทมมีทำเรื่องยากๆอย่างเดียวพวกเรา4 คนได้เลย แล้วเราจะช่วยไอเทมกลับมาไม่ได้จริงๆเหรอวะ เรา4 คนจะกระจอกออกมาคนเดียวไม่ได้ปะวะ จบ ไปลุ้นกันตอนจบนะคะ ที่เดอะมอลล์ เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังกังวลอยู่ซ้ำ แป๊บนะเทม คือท่อนนี้มันยังไม่รู้สึกเท่าไหร่เลยอะ ๆขอโทษครับ โอเค งั้นพี่ขออีกทีนะ ขอแบบรู้สึกจริงๆเลยหรือว่าคิดถึงใครก็ได้ที่ทำให้ฟีลมา เดี๋ยวร้องไห้นะพี่ เอานะ ครับ เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังกังวลอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน มองเห็นพี่โป้สกอร์นี่มีความเพลงคล้ายๆเพลงได้พบเธอของพิษนะ ของพีทอะมาร์แซรี พวกมึงทำอะไรวะ มึงจะรู้เรื่องอะไรนอกจากเรื่องเพลงบ้างไหม แหม คนที่เพิ่งมารู้เพราะบังเอิญตื่นมาเจอนี่มีสิทธิ์มีปากมีเสียงกับเขาด้วยเหรอคะเนี่ย ใครให้แฉพี่ครับคุณน้อง มึงลองไม่บอกกูอะกูพอเดาออกกูจะไปรู้อะไรวะทุกวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนอะมึงรู้ปะ มันจะมีสักวันเหรอวะที่กูไม่ต้องมาฟังพวกมึงเถียงกันนะคืออย่างนี้เว้ย กูอยากถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่อะเพื่อเราทำแบบ perfect all kill ได้อะเราจะได้ส่งไปเกาหลี ถูกต้อง ซึ่งโนตั้งใจว่าครั้งนี้เราจะไปแบบไม่ธรรมดา โนก็เลยแพลนในเรื่องของเสื้อผ้า หน้า และก็ สีผมด้วย ซึ่งสีที่โนอยากผสมท่าดา
เฮ้ย เดรี่เพราะมีโฆษ สวย ณา อะ เข้านี่เองจ้ะ มันคือสีอะไรหรอ สีน้ำตาลประกายทอง 7.3 ผสมกับสีคูลแอช ของ ว่าแล้วก็เราลองทำดีกว่า เจอกัน กูไม่ทำนะ ไม่อยากทำอ่ะ แล้วเทมอ่ะ ไม่ถ่ายอยู่ห้องนู้นอ่ะ ใครเสร็จแล้วก็ไปต่อด้วยเนาะนาโน ให้ช่วยอะไรเปล่า ไม่มีทำเองได้ง่ายมาก ได้ละอยู่ละโอเคไปเปิดเข้าเลย ยังไม่เสร็จอยู่คนเดียวลูก คนอื่นเขาถ่ายกันไปหมดแล้วลูก ต่อแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอไหม เสร็จยัง สวยมาก ไอ้ดิแลนด์อะ ไปย้อมไอ้ฟรีผมอยู่ ลีลาชิบหายมึงรีบมาถ่ายดิ เสร็จแล้วกูจะได้รีบไปนอนเนี่ย พวกกูเปลี่ยนใจแล้ววะกูอยากเปลี่ยนสีผมอ่ะตอนนี้อะนะทำไมอ่ะ งานจะเสร็จไม่เสร็จก็เพราะมึงเนี่ยแหละ เมื่อไหร่วะกูอยากเปลี่ยนอ่ะ เราต้องคอนโทรลสเตทให้เป็นของเราให้ได้ เราต้องการคนลายสาย แล้วคนที่จะตัดสัญญาณจากคอนโทรลเดิม ทางนี้เรียบร้อยดีงั้นมันอยู่ที่พี่แล้วแหละว่าพี่จะทำได้หรือเปล่าพี่โป้ ต้องได้ดิ ยังไงพี่ก็จะพาเทมกลับมาให้พวกแกให้ได้ อ่ะ รอชมปฏิบัติการของเด็กๆนะครับผมในการทำให้วงมาสกลับคืนมาเป็นวงมาอีกครั้งหนึ่งไม่รู้จะแฉอะไรไม่รู้จะทำอะไรนะเดาไม่ออกเลย เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปได้ทุกอย่างแล้วเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ที่ว่าบทเขาจะใส่มาแบบไหนแล้วจะทำให้มีการโชว์อะไรแบบไหนมันอยู่บนเวทีด้วยนะมันอยู่ในคอนเสิร์ตด้วยมันพูดได้ทุกอย่างแหละเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าจะโชว์ในแง่ไหนของความเป็นวงมาสขึ้นมานะเพื่อให้วงมาสกลับมารวมตัวกันได้อีกเนาะอาจจะมีการแฉความจริงหรือเปล่าหรือการบอกเล่าอะไรบางอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องรอไปชมกันนะครับแต่ EP เนี่ยเขาพูดถึงการที่ว่ามันเป็นหลักการคิดแล้วกันอย่างนี้แล้วกันนะครับผมเขาเปิดประเด็นมาด้วยการที่ตัวของโป้อะเขาก็แฮปปี้เนาะกับสิ่งที่เขาทำเนาะที่เขาได้ดีเรคเตอร์มาได้เป็นผู้กำกับเนาะได้นู่นนี่นั่นมาก็รู้สึกว่าโอเคมากๆกับสิ่งที่เขาทำแล้วก็รู้สึกว่ามันกำลังดำเนินไปได้ดีแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีเหตุอันจำเป็นขึ้นมาคือเอิญกลับมาหาเขาใหม่เพราะเอิญหวังผลประโยชน์จากเขาด้วยการที่เอิญเนี่ยอยากจะเอาชื่อเขาไปใส่เป็นเหมือนเครดิตเนาะว่าตัวของผู้กำกับเนี่ยจาก Warner เนี่ยเป็นคนคิดโลโก้ให้กับแบรนด์เขาหรือเอิญนะก็แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยพอตัวของโป้รับรู้เนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหไม่พอใจเลยน่าเกลียดว่ะคือที่กลับมาหาฉันเนี่ยไม่ใช่มาขอโทษนะแต่ต้องการจะเอาฉันไปเป็นประโยชน์ของเธอด้วยก็เลยไม่อยากจะรับของอะไรกับเอิญอีกแล้วไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเอิญอีกแล้วจนหงุดหงิดเนาะกลับมาจนถึงที่ร้านสูตรเนาะก็คุยกับคุณเจ้าของร้านสูตรแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าทำไมทุกๆคนต้องเหมือนพยายามจะแบบแข่งขันกันนู่นนี่นั่นเนาะตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็อิจฉาจังเลยว่าทำไมคุณลุงแบบดูมีความฝันดูได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำมีชีวิตที่มีความสุขนะครับผมทำที่ตัวเองรักทำงานที่ตัวเองรักได้ทุกๆวันอะไรเงี้ยก็มีคำถามมันเกิดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มารู้ความจริงว่าโนจ่าฉันไม่ได้ชอบสิ่งนี้จ้ะไม่ใช่ความฝันฉันจ้ะแต่ฉันไม่มีความฝันฉันคือมนุษย์เป็ดคนหนึ่งที่ทำบางอย่างทำสิ่งนี้ได้ดีแล้วฉันก็รู้สึกว่าพอมันเป็นดีมันมีรายได้มันก็เป็นเงินของเรามันเป็นรายได้ของเราแล้วฉันก็รู้สึกว่าทำมันต่อไปที่จริงไม่มีคนมีความฝันเลยแต่ก็มีความสุขได้นี่อ่ะเขาดึงแนวคิดนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อหลังจากนั้นนะเขาจะกระตุ้นตัวโป้เนาะแล้วก็ตัวเทมส์อะให้รู้ว่าสิ่งที่เทมคิดกับสิ่งที่โป้คิดมันเริ่มจะแมทชิ่งตรงกันแล้วมันเริ่มจะรู้สึกว่าอ๋อจริงๆเราทำเพื่อความสุขของเราก็ได้นี่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในระบบที่ถูกขีดขึ้นมาว่าต้องเป็นที่หนึ่งตลอดเวลาอ่ะทีนี้สิ่งที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเจอกับเปมิกาเนาะและเปมิกาก็โยนความจริงกระแทกใส่หน้าเข้าไปว่า
โนจ้ะสิ่งที่ฉันทำมันก็คือเพื่อองค์กรของฉันถ้าคุณไม่ทำเพื่อองค์กรของฉันคุณก็ออกไปนะครับผมและทุกอย่างเด็กทุกคนรวมถึงวงมาร์สก็เป็นแอสเซทหรือเป็นทรัพย์สินของบริษัทเพราะฉะนั้นบริษัทจะทำอะไรกับสิ่งนี้ก็อยู่ในการตัดสินใจของบริษัทไม่ใช่เธอซึ่งมันทำให้เห็นถึงการที่แบบความจริงกระแทกหน้าอย่างหนึ่งถามว่าเปรมิกาผิดไหมเปรมิกาไม่ผิดนะถ้าถามว่าเปรมิกามองความฝันของเด็กไหมก็ไม่อาจจะมองหรือไม่มองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่คือเปรมิกาทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่บริษัทจะให้กับวงนี้ได้หรือเด็กพวกนี้ได้งั้นถ้าเขามองว่าความฝันของเด็กมันมีค่าพอแต่ถ้าความฝันของเด็กมีค่าพอก็จริงแต่มันไม่ทำให้บริษัทได้รายได้หรือเป็นเงินขึ้นมาไม่ได้เป็นที่หนึ่งไม่ได้เป็นที่การยอมรับไม่มีรายได้ที่เติบโตไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาก็อาจต้องตัดความฝันของเด็กทิ้งเหมือนกันงั้นแต่ละคนมันนั่งคนละไตเติลมันนั่งกันคนละมุมมันจะคิดเหมือนกันไม่ได้แต่ทีนี้สิ่งที่เขาโยนลงมาเนี่ยถามว่าภาพดีจริงๆเป็นคนที่ชอบโยนความคิดเหมือนกันเนาะแต่ไม่ได้ให้เขาไม่ได้ตัดสินนะว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่เขาจะชอบโยนความคิดให้เรามานั่งคบคิดกันต่อว่าแบบเนี้ยเธอคิดว่าไงซึ่งความคิดที่เขาโยนลงมาคือจริงๆแล้วชีวิตเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครหรือเปล่าแค่รู้สึกว่าทำอะไรแล้วมีความสุขก็พอไหมแค่เขาได้เห็นคุณลุงจัดชุดสูทให้กับคนที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็มีความสุขแล้วหรือเปล่าหรือว่าความสุขของเขาคือการได้เห็นเทมมีความฝันนู่นนี่นั่นบวกกับการที่โป้มาอ่านจดหมายที่เทมเขียนไว้ให้อีกนะครับผมซึ่งเทมก็เขียนว่าจริงๆผมไม่ต้องการเลยนะผมในภาพความฝันของผมผมต้องการแค่ว่าวงเรายังอยู่ด้วยกันเนาะแล้วมีผมเป็นตัวเชื่อมรวมถึงขอบคุณที่พี่ด้วยที่พี่เป็นแปลงผลักดันทำให้เรากลับมาเชื่อมถึงกันเนาะถ้าไม่มีพี่วันนั้นก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ผมต้องการที่สุดคือจริงๆผมแค่ไม่ต้องการอะไรเลยผมต้องการแค่เจอพี่ในทุกวันและมีวงในทุกๆวันก็พอเพราะว่าอะไรวันที่ผมกลับมามีความฝันใหม่วันที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องเอาชนะโลกนี้ต่อไปแล้วผมไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งไม่ต้องไปแข่งกับใครอีกแล้วก็วันที่ผมเจอพี่นั่นแหละเพราะเหมือนผมรู้สึกว่าผมรู้เลยว่าผมต้องทำทุกอย่างเพื่ออะไรผมแค่มีความสุขอยู่กับใครก็พอเนาะแค่มีพี่อยู่ข้างๆมีพี่ที่จะเดินจับมือไปด้วยกันไม่ปล่อยมือผมทิ้งแค่นี้ก็มีความสุขแล้วประโยคมันคลาสสิกมากนี่พูดคลาสสิกเพราะว่าพอนี่เพิ่งเลิกกับแฟนมานะครับผมแล้วก็เจอประโยคประมาณนี้เข้าไปจากเด็กอายุแฟนพี่อายุ24-25เนาะก็ประมาณนี้ก็จะมีความคิดแบบนี้เลยนะครับว่าแค่มีเราข้างๆจับมือกันไปก็มีความสุขแล้วใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ใช่นะไม่ผิดเลยนะครับผมแต่ทีนี้โจทย์ของทางภาพดีเนี่ยเขาโยนประเด็นลงมาว่าให้เราคิดว่าจริงๆเราแค่มีความสุขก็พอเราไม่เห็นต้องเป็นอะไรเลยไม่ต้องแข่งกับใครเลยเราแค่ทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเราทำและแฮปปี้มีความสุขมันจะไม่ใช่ความฝันของเราก็ได้แต่แค่มันมีความสุขพอพูดแบบนี้เนี่ยมันก็มีความจริงอีกชุดหนึ่งเหมือนกันว่าอย่าลืมนะว่าถึงให้เรามีความสุขแค่ไหนก็ตามถึงคุณบอกคุณจะไม่แข่งกับใครเลยก็ตามแต่แม้กระทั่งร้านขายแซนด์วิชยังต้องแข่งกับร้านข้างๆเลยว่าร้านไหนจะขายดีกว่าร้านสุดของคุณลุงแม้คุณลุงทำแบบมีความสุขก็ตามแต่คุณลุงก็ต้องพึ่งลูกค้าประจำคุณลุงก็ต้องทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้สูตรของคุณลุงดีที่สุดก็เป็นการให้เครดิตกับคุณลุงเองแล้วก็เป็นการแข่งกับร้านอื่นไปในตัวเหมือนกันลูกค้าประจำถึงได้วนกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นสังคมที่มันถูกหล่อหลอมโดยการที่มีคนมาหมู่มากเยอะๆแล้วมีคนหลายๆคนทำสิ่งเดียวกันซ้ำๆครับมันถูกดีไซน์ขึ้นมาแล้วว่าให้มันต้องแข่งขันโดยที่เราไม่รู้ตัวเราจะเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าหรือเราจะเป็นหัวเราจะเป็นท้ายแถวเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราจะเป็นตำแหน่งไหนแต่ทุกคนมันมีอาชีพเหมือนกันหมดมันมีหมอเป็นล้านๆคนมันมีทนายความเป็นล้านๆคนมันมีคนตัดสูตรเป็นหมื่นๆคนมันมีคนทำสิ่งเดียวกันเยอะแยะไปหมดเลยในยุคที่โซเชียลในยุคที่คุณทำคอนเทนต์ในยุคที่คุณทำอะไรก็ตามทุกอาชีพมีคนทำเหมือนคุณอาชีพอย่างเทมอาจจะไม่เยอะอาจจะมีคนที่เป็นนักร้องไม่เยอะแต่คุณก็ต้องแข่งกับทุกคนในวงการเหมือนกันมันมีคนในวงการเดียวกันเยอะมากๆเพราะว่าโลกมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นมันหลีกหนีการแข่งขันไม่พ้นเลยมันอยู่ที่ว่าเราพอใจกับสิ่งหรือสเตตัสหรือตอนนี้ที่เราเป็นมากแค่ไหนเท่านั้นเอง
มันไม่ผิดที่จะบอกว่าเราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างหลังเราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอุ่นใจที่มีใครอยู่ข้างๆเราแต่ความอุ่นใจนั้นน่ะกับสเตตัสณวันนั้นน่ะเราพอใจกับมันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเป็นอีกคำถามหนึ่งเนาะหากเราไม่พอใจเราก็ต้องแข่งกับคนอื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นการที่เทมบอกว่าเราไม่อยากไปแข่งกับใครแล้วทำไมคนอื่นต้องมาเป็นมาตรวัดเราทำไมเราเป็นมาตรวัดตัวเองไม่ได้เพราะเราเป็นมาตรวัดตัวเองไม่ได้เพราะสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องรีเฟล็กกับเราสิ่งที่เราทำมันมีคนรับรู้เนาะเพียงง่ายๆคือถ้าวันนี้เทมจะไม่รีเฟล็กกับใครเลยเทมจะมีความสุขกับตัวเองเทมต้องทำอาชีพที่เทมอยู่กับคนด้วยตัวเองคนเดียวไม่ต้องยุ่งกับใครมันอาจจะแทบจะนึกไม่ออกก็ได้อาชีพนั้นคืออะไรถึงจะให้เป็นงานศิลปะคุณก็ต้องขายศิลปะให้กับใครสักคนหนึ่งถึงให้คุณเป็นศิลปินคุณต้องขายเพลงให้กับใครสักคนหนึ่งมันก็ต้องมีฟีดแบ็กมันก็ต้องมีคนฟังเพลงคุณต่อให้คุณทำตามความฝันคุณจะเป็นวงมาสคุณก็ต้องไปขึ้นโชว์เวทีให้มีแฟนคลับดูให้มีคนอื่นดูคุณก็จะแพ้วงอื่นๆที่เขาเอากระแสมากกว่าคุณก่อนจะเขาอาจจะเป็น perfect kill แล้วเขาดังกว่าคุณจะไม่เป็น perfect kill ก็ได้คุณจะไม่เป็นที่หนึ่งก็ได้คุณจะไม่เอาแพ็คก็ได้แล้วคุณดังหรือเปล่าแล้วถ้าไม่ดังแล้วคุณอยู่ได้หรือเปล่าคือมันมีคำถามเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เทมคิดอ่ะมันเหมือนจะเป็นมุมของพระเอกที่พูดออกมาแล้วใส่เอาแบบอารมณ์ด้วยมูดโทนที่มันไวฟ์ที่ดีเนาะแต่ถามว่ามันถูกทั้งหมดไหมมันก็อาจจะไม่ถูกทั้งหมดก็ได้มันคำว่าไม่ถูกทั้งหมดคืออะไรเพราะสิ่งที่เทมคิดอ่ะมันเป็นมุมของความสุขแต่มันคือตัดสิ่งรอบตัวออกไปเนาะเขาไม่อยากแข่งกับใครเลยเขาไม่อยากให้ใครมาตีกรอบเขาเลยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะถามว่าเขาหนีกรอบนั้นพ้นจริงๆหรือเปล่าก็อาจจะไม่เนาะมันหนีกรอบไม่พ้นหรอกในเมื่อระบบมันเป็นแบบนั้นอย่างเช่นคุณอยู่ในบริษัทวอร์เนอร์เนี่ยคุณก็ไม่มีหน้าตัดสินใจแล้วผู้บริหารเป็นคนตัดสินใจคุณไม่มีทางตัดสินใจได้ตัวคุณเองนอกจากคุณออกไปเป็นฟรีแลนซ์หรือทำด้วยตัวคนเดียวเนาะแต่พอทำด้วยตัวคนเดียวคุณก็โดนทั้งตลาดโลกหรือคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันตัดสินคุณอยู่ดีว่าคุณจะเป็นแบบใดเนาะเพราะฉะนั้นมันหนีกรอบของสังคมไม่พ้นนะคะเพราะมันมีกรอบใหญ่หรือเป็นภาพความจริงชุดใหญ่ที่มันใหญ่กว่านั้นนะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำอะไรอยู่คนเดียวมันเลยทำไม่ได้ไงมันต้องมีการแข่งขันเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่มันคือความสุขมันคือระหว่างทางว่าการแข่งขันนั้นน่ะคุณจะไปแค่ไหนคุณจะกดดันตัวเองหรือเปล่าคุณเอาความคาดหวังของคนอื่นมาอยู่ที่ตัวเองหรือเปล่าคุณเอาสิ่งที่คนอื่นตีกรอบมาเป็นความกดดันของตัวเองหรือเปล่าว่าคุณต้องไปที่1ให้ได้คุณเป็นที่สุดได้อันนั้นต่างหากถึงจะไม่มีความสุขแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มีความสุขโดยคุณไม่ต้องแคร์ก็ได้ว่าที่1จะเป็นอะไรขอแค่ฉันมีทำแบบนี้ฉันอยู่ได้ไปเรื่อยๆแล้วมีความสุขแล้วก็โอเคแต่ในความเป็นจริงแล้วการที่คุณอยู่ไปเรื่อยๆแบบนั้นถ้าคุณอยู่ในอาชีพที่มันมีเงินเยอะมากๆเลยแล้วทำไปเรื่อยๆแบบผมว่าเงินเดือนละสมมติเงินเดือนละ1 ล้านแล้วกันนะฮะแล้วคุณทำทุกๆเดือน1 ล้านแล้วอาชีพของคุณโคตรมั่นคงเลยไม่มีใครจะมาล้มอาชีพคุณได้เป็นอาชีพอิสระที่ต้องการคุณตลอดก็แน่นอนคุณจะมีความสุขแต่ถามว่าในงานที่คุณต้องเซิร์ฟคนอื่นตลอดเวลามันทำให้คุณมีความสุขหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าคุณชอบสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าและสิ่งที่คุณชอบจริงๆไม่อาจจะไม่ทำให้คุณมีความสุขคุณชอบจริงอาจจะทำให้คุณมีความสุขแต่มันทำให้คุณมีเงินอาจจะไม่ให้สร้างเงินให้คุณก็ได้พี่แฮมเปรียบเทียบกับตัวแฮมพี่แฮมเองพี่แฮมก็ไม่รู้ตัวพี่แฮมเก่งอะไรพี่แฮมเป็นเป็ดทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผมงานที่พี่แฮมทำอยู่ประจำเนี่ยเงินเดือนหลักหลายแสนอะแต่เงินเดือนตรงนั้นน่ะมันเซิร์ฟชีวิตเราเนาะมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่ถามว่าเงินตรงนั้นน่ะงานตรงนั้นน่ะเป็นงานที่เราชอบหรือเปล่าที่เราอยู่กับมันทุกวันได้ทุกวันหรือเปล่าไม่ใช่แต่เรารู้ว่าเราอยู่กับมันทุกวันเพราะอะไรเพราะมันเอาเงินให้เราความสุขอาจจะอยู่กับเงินก็ได้นะความสุขมันอยู่กับรูปแบบอื่นคือเรามีเงินมาเลี้ยงครอบครัวความสุขทำให้ครอบครัวเรายิ้มได้มีความสุขอยู่กับการที่เราสามารถที่จะเอาเงินมาเซิร์ฟความสุขเราในแง่อื่นๆได้เพราะฉะนั้นน่ะเราทำสิ่งที่เราถนัดเพื่อหาเงินได้เยอะแล้วมาเซิร์ฟความสุขในแง่อื่นของเราก็ได้มันไม่จำเป็นต้องสิ่งที่เราชอบไม่จำเป็นต้องสิ่งที่เรารักไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตนของเราขนาดนั้นก็ได้มันไม่ต่างจากคุณลุงที่ทำร้านสูตรเลยเพราะฉันก็ไม่มีความฝันเหมือนกันว่าคืออะไรแต่ฉันได้ทำสิ่งที่ฉันถนัดได้ดีและเป็นเงินแต่ฉันอาจจะไม่ได้ชอบมันก็ได้แต่สิ่งที่ชอบคืออะไรเนี่ยทำ YouTube เนี่ยชอบทำ YouTube สร้างเงินให้ฉันเท่าไหร่ไม่ถึง 20% ไม่ถึง 15% ของเงินได้ที่ฉันได้จากเงินประจำหรืองานประจำของฉันเลยสิ่งที่ฉันชอบคือฉันชอบดูไพ่ทาโร่ฉันชอบดูไพ่ทาโร่ชอบดูดวงแต่เหล่านี้อาจจะทำเงินให้ฉันได้ในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้แต่ณวันนี้สิ่งที่เป็นไพ่ทาโร่มันก็อาจจะไม่ทำเงินให้ฉันได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นน่ะมันมีสิ่งที่ชอบเยอะมากคนบางคนอาจจะชอบปีนเขาซึ่งมันทำเงินอะไรไม่ได้เลยคนอาจจะชอบการไปนั่งสมาธิคนบางคนอาจจะชอบไปปั่นจักรยานซึ่งมันคือความชอบของคุณไงและความชอบของคุณมันหาเป็นเงินได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพ
มาถามว่าในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบเราต้องไปทำงานตรงนั้นมันต้องแข่งกับใครไหมมันต้องแข่งกับใครวะมันต้องแข่งแล้วสิ่งที่เราชอบล่ะมันต้องแข่งกับใครไหมทำ YouTube ทำช่องก็ต้องแข่งกับช่องอื่นเหมือนกันดูไพ่ก็ต้องแข่งกับหมอดูคนอื่นเหมือนกันมันหนีไม่พ้นเลยว่ะที่ต้องแข่งขันเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความสุขของคุณอะไรว่าความสุขของเราคือโอเคฉันทำช่องฉันอยากดูซีรีส์ฉันชอบเนาะฉันทำไปเรื่อยๆฉันไม่ได้แข่งกับใครเลยฉันแข่งกับแค่ตัวเองว่าปีนี้ฉันจะมีคนตามฉันมากขึ้นแค่ไหนจะมีคนชอบพันมากขึ้นแค่ไหนดูฉันไม่เปิดช่องอื่นหรือว่าช่องอื่นเขาตามกันไปกี่แสนคนแล้วไม่สนใจเพราะอันนี้คือความชอบจริงๆไงเพราะฉันรู้แหละมันไม่ได้สร้างเงินให้ฉันขนาดนั้นแต่มันคือโอกาสของฉันในการทำนู่นทำนี่ต่อไปเพราะสิ่งที่ฉันสร้างเงินให้ฉันมันคือสิ่งที่ฉันไม่ได้ชอบถูกปะงั้นฉันพอใจกับความชอบของฉันแค่นี้ฉันมีความสุขแล้วฉันหาเงินมาเพื่อฉันจะมีความสุขในการอัดคลิปให้พวกคุณดูฉันหาเงินมาเพื่อที่จะมีความสุขในการดูไพ่เปิดดวงให้คนอื่นนี่คือความสุขมันอาจจะไม่สร้างเงินให้เราก็ได้แต่มันคือความสุขแต่เมื่อความสุขมันต้องไปสร้างเงินน่ะและใครที่มีความสุขและสร้างเงินได้ด้วยคุณโคตรโชคดีอะแต่ถามว่ามันเป็นทุกคนไหมมันอาจจะ1 in millionนะมันอาจจะ1 ในล้านอาจจะ1 ใน 100 ล้านที่คุณจะสามารถทำอาชีพที่คุณรักเหมือนเป็นนักฟุตบอลชอบเล่นบอลตั้งแต่เด็กจนคุณเป็นนักฟุตบอลชื่อดังแล้วคุณก็เป็นคนเตะบอลแล้วคุณก็ได้เงินจากสิ่งนั้นถามว่าคุณมีความสุขที่จะเตะบอลไหมพอถึงจุดหนึ่งคุณอาจจะไม่มีความสุขแล้วก็ได้เพราะว่ายิ่งคุณอยู่ในจุดที่สูงมากมันก็ยิ่งเครียดมากก็ได้มันบอกไม่ได้เลยครับแต่ทุกวันแต่เรื่องพยายามจะบอกว่าทุกวันมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเราเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้วโป้พยายามจะบอกว่าวันนี้มาไม่เหมือนเดิมแล้วมาอาจจะไม่ได้มีความฝันเหมือนที่คุณเปรมิกาวาดไว้แล้วเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นวงมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นนักแสดงก่อนหน้านี้จะเป็นพิธีกรก่อนหน้านี้จะเป็นนักเต้นอยากจะร้องแรปแต่วันนี้เขาอยากจะเป็นวงมาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้แล้ววันเนอร์จะซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่โป้อยากจะทำให้วงมาเนาะและพี่มิกที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวก็อยากจะช่วยตรงนั้นด้วยแต่มันก็ต้องอยู่ที่คุณเปรมิกาจะมองไงแต่คุณเปรมิกาเขาไม่ได้มองแบบนั้นไงเขามองในเชิงธุรกิจและเชิงบิสเนสถามว่าผิดไหมไม่ผิดเลยแต่เขามองในเชิงว่าถ้าสิ่งนี้มันไม่ทำเงินให้บริษัทสิ่งนี้มันไม่เป็นอยู่ในแผนของบริษัทแล้วคุณจะอยู่ยังไงถ้าคุณก็ต้องออกไปทำเองวงมาก็ต้องไม่ใช่วงมาที่อยู่ในที่นี้แต่วงมาต้องเป็นวงมาที่อื่นแรงเหมือนกันนะแต่ก็ใช่มากๆเลยว่าก็ในนโยบายของฉันเป็นแบบนี้คุณก็ต้องทำตามนโยบายของฉันสิฉันแคร์เด็กไหมฉันแคร์แต่ฉันก็มองเหมือนกันว่าศักยภาพของเด็กไปได้แค่นี้ในมุมของฉันถ้าคุณอยากจะทำได้มากกว่านี้ฉันมองไม่เห็นเลยจะให้ทำยังไงเพราะฉะนั้นมันเถียงคนละความคิดแหละครับทีนี้ต้องมันอยู่ที่ว่าเรื่องมันทำให้ความคิดของใครถูกแต่ที่สิ่งที่แฮมคิดอย่างหนึ่งคือมันตลกตรงที่ว่า EP ก่อนเรื่องพยายามจะปาสิ่งที่คนหนึ่งคุณเป็นมิกายคิดว่าถูกแล้วว่านี่ไงทุกคนมันมีความฝันที่ต้องทำเนาะทุกคนมันมีเส้นทางของตัวเองที่จะเติบโตและกลับมารวมกันใหม่เมื่อถึงเวลาที่พร้อมอันนี้จะเป็นสิ่งที่คุณเป็นมิกายคิดและโยนความคิดเข้ามาแต่พอ EP เนี่ยมันกลับทุบความคิดนั้นทิ้งไปเลยว่าไม่ถูกเว้ยเรากลับมาคิดใหม่แล้วว่ามันไม่ใช่มันเป็นแบบนี้ถึงจะถูกสิเราต้องมีความสุขในการสิ่งที่เราทำเราเลยไม่ใช่ว่าคนเขียนบทต้องการสื่ออะไรนะว่าต้องการให้คนคิดแบบไหนกันแน่หรือให้คนไปตัดสินใจเองว่าแบบไหนถูกเนาะแต่มันพยายามจะเรื่องเหมือนพยายามจะโน้มน้าวให้เห็นว่าการทำสิ่งที่เรามีความสุขการที่เรา coming of age การที่เราโตขึ้นมาการที่เราพบว่าความฝันของตัวเองคืออะไรการที่เรารู้ว่าความสุขของเราคืออะไรการที่เราอยู่กับใครและมีความสุขสิ่งนั้นต่างหากล่ะคือคุณค่าที่แท้จริงของการมีอยู่แล้วก็โยนความคิดของคุณเปรมิกาหรือความคิดของการแข่งขันนั้นทิ้งลงไปแล้วบอกว่าสิ่งนี้คือความถูกต้องซึ่งพี่แฮมรู้สึกว่ามันก็มีความโน้มน้าวเหมือนกันนะว่าจะเป็นแบบนี้ว่าอย่างนี้คือถูกต้องแล้วแต่ความถูกต้องของเขาอาจจะเป็นอุดมคติก็ได้นะพี่แฮมไม่รู้เรื่องอาจจะไม่ได้บอกแบบนั้นแต่เรื่องเราตัดสินเองแต่พี่แฮมพูดในฐานะว่าคนดูบางทีอาจจะตัดสินไม่ได้หรอกว่าแบบไหนถูกหรือแบบไหนผิดมันอยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหนคุณจะชอบแบบไหนแต่สิ่งที่ซีรีส์พยายามจะโยนให้คุณคือการจะบอกว่าการทำอะไรก็ตามที่คุณมีความสุขและอยู่กับคนข้างๆคุณและจับมือคนข้างๆคุณไปได้เรื่อยๆนั่นแหละคือความสุขที่สุดแล้วแต่จริงหรือเปล่าคุณคือหน้าที่ในการตัดสินนะแต่พี่แอมมองว่ามันอาจจะจริงแล้วก็ไม่จริงในบางสถานการณ์ก็ได้แต่สิ่งที่คุณเป็นมิกาพูดโคตรจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า EP เนี่ยคือ EP ที่เหมือนกระชากความคิดของ EP แล้วออกมาเป็นอีกความคิดหนึ่งเลยแล้วทำให้เราคิดว่าตกลงอะไรกันแน่ที่มันถูกความคิดของคุณลุงเจ้าของร้านสูตรที่มันถูกต้องว่าฉันก็มีความสุขนี่ฉันไม่ต้องตามความฝันใครเลยคนทุกคนบอกว่าต้องมีความฝันอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่เห็นจะมีความฝันเลยแต่ฉันก็ทำสิ่งนั้นมาได้แต่อย่าลืมนะว่าเขาทำมาด้วยเพราะความถนัดเขาทำมาด้วยความชำนาญสิ่งนั้นถ้าสมมติคนเราชอบแล้วไม่มีความถนัดไม่มีความชำนาญมันก็บ้งอยู่ดีมันก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีเหมือนกันงั้น EP นี้เป็น EP ที่ค่อนข้างจะดีมากรวมถึงฉากที่เขาอ่านจดหมายโหเป็นฉากที่เรียกน้ำตามากแล้วก็แบบ
โอ้ยเมื่อกี้จะร้องไห้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเลิกกับแฟนมาพี่แฮมเพิ่งเลิกกับแฟนมาเหมือนกันก็เลยบอกว่าก็เซนซิทีฟนิดนึงเหมือนกันในการที่ว่าบางทีการแค่เราจับมืออยู่ด้วยกันและเดินต่อไปโดยจะไม่ต้องมาเจอปัญหาเนี่ยมันก็สามารถจะไปต่อได้เนาะโดยที่ต้องรู้สึกว่าไม่ต้องทิ้งมันซะก่อนอะไรเงี้ยอ่ะถือว่าเป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่ดีนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวละครมาได้มีความคิดได้เห็นหลายมุมของตัวละครเหมือนกันแล้วก็เห็นถึงความเป็นมาที่เพื่อนๆก็รวมตัวกันแล้วก็เข้าใจพี่มิกเป็นที่สุดว่าพี่มิกคือคนที่จะช่วยทุกคนหรือทุกคนก็พยายามจะรวมตัวกันแล้วฟอร์มทีมใหม่และวางแผนใหม่โดยให้บัตร all area กับตัวของโป้ไปว่าสุดท้าย all area ของโป้จะทำอะไรใน EP หน้าต้องรอติดตามกันซึ่ง EP หน้าเป็นตอนจบเนาะไปจัดกันที่เดอะมอลล์นะครับผมไกลเชียไม่รู้ว่าพี่แฮจะได้มีโอกาสไปร่วมหรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับผมถ้ามันไกลมากๆเลยวันศุกร์เย็นด้วยมันไปลำบากมากอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะไปได้หรือเปล่าหรือไปได้แค่ไหนถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีเราก็มาดูกันแบบนี้นะฮะรีแอคชั่นเหมือนเดิมนะฮะดูด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้แพมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย